วัสดีตอนเช้าทุกคนวันนี้นะเราก็จะมีทัวร์ไปที่อัลชวิกเราจะไปดูคุกกันจริงๆนะบิวเคยไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้มาอีกรอบก็ขอไปสักรอบแล้วกันเราจองทัวร์ไว้ค่อนข้างแพงนิดนึงเพราะว่าเราจองช้าไงเราจองแบบเป็นภาษาอังกฤษมันก็เลยแบบไม่ค่อยมีตั๋วแล้วอะก็จองประมาณสัก15,000ใช่ไหมจริงๆตอนแรกคิดว่าแพงแต่เมื่อเราลองคอนเวิร์ตเป็นยูโรดูมันก็ไม่ได้แพงนี่หว่าเพราะว่าค่าเงินเยนมันอ่อนใช่ไหมเราก็จ่ายเงินเยนเพิ่มขึ้นแค่นั้นเองแล้วก็ทัวร์เนี่ยตอนแรกเขานัดเรา6:30แต่สุดท้ายแล้วว่าเขาน่าจะหาบัตรได้ในเวลาสายๆเขาก็เลยบอกว่าขอเปลี่ยนเวลาเป็น10:30เราก็เลยมารวมตัวทัวร์กันตรงนี้นี่นัดรวมตัวทัวร์กันแล้วเดี๋ยวเราจะออกตอน10:30แล้วก็บอกว่าห้ามเราเอาน้ำที่มีสีขึ้นไปกินบนรถบัสนะแล้วก็ให้เอาอาหารไปหรือว่าจะซื้ออาหารเขาก็ได้ในราคา40โรตีแต่ว่าเราไม่ซื้อเราก็เลยไปซื้อแซนด์วิชมาเพื่อไปกินเองตอนเที่ยงคือเหมือนกับว่าเวลาลงจากรถปุ๊บเนี่ยเขาจะให้เรากินอาหารก่อนแป๊บหนึ่งก่อนที่จะเริ่มทัวร์ประมาณเช่นนั้นแล้วก็ห้ามเอากระเป๋าแบบใบใหญ่ไปนะอย่างเช่นเป้เนี่ยก็ไม่ได้เราก็เลยต้องแบบว่าหิ้วถุงนี่มาเนี่ยหิ้วถุงมาเองแล้วก็เป้ก็ฝากไว้ที่โรงแรมเราก็ขึ้นรถบัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วรถบัสเราเบอร์24เขาจะแจกสติกเกอร์ให้เราดูอย่างนี้แล้วเราก็จะได้ตั๋วเข้านี่ตั๋วเข้าเขาจะให้เราเข้าตอนบ่ายโมงเขาใช้เวลาในการเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งก็คือว่าเราจะถึงประมาณเที่ยงแล้วก็เที่ยงถึงบ่ายโมงเนี่ยเราก็จะมีกินข้าวกันก่อนก็คือกินข้าวที่เราเตรียมมานั่นแหละแล้วก็ห้ามกินในรถห้ามแบบว่าทำของห้ามทำรถเปื้อนถ้าเกิดสมมติทำรถเปื้อนปุ๊บจ่าย500สโตรตี้เลยวันนี้เป็นวัน International Women Day เขาก็มีการแข่งไม่ใช่แข่งสิวิ่งมาราธอนของบรรดาสาวๆด้วยดูเต้ไม่หมดเลยเราก็มาถึงที่อัลชวิกแล้วแต่ว่าเรายังเข้าไม่ได้เพราะว่าบัตรเข้าได้ตอนบ่ายโมงใช่ไหมเราก็มากินอาหารกลางวันที่เราซื้อมาจากในเมืองก่อนนี้ก็จะกินเป็นแซนด์วิชแบบนี้แบบยำมากๆพอกินข้าวเสร็จแล้วก็เข้ามาต่อตั๋วเข้ามาแล้วก็เช็คแบบว่าเช็คละเอียดยิ่งกว่าที่สนามบินอีกอย่างที่สนามบินเนี่ยเราบางทีเราต้องถอดเข็มขัดใช่ไหมหรือไม่ต้องถอดแหวนถอดสร้อยอะไรเงี้ยแต่นี่คือต้องถอดทุกอย่างที่มีโลหะในตัวก็เลยถ้าเกิดสมมติใครใส่ปลาที่แบบมีเสริมเหล็กเนี่ยก็คือคงจะโดนเหมือนกันแหละอันนี้เขาก็จะให้หูฟังมาแล้วก็ฟังทัวร์ไกด์จากอันนี้ได้ในอุโมงค์ตรงนี้เขาก็จะมีแบบว่าอ่านรายชื่อของผู้ที่เคยถูกจองจำอยู่ที่นี่ดูแล้วมันขึงขังยังไงก็ไม่รู้แล้วเวลาเราเดินไปปุ๊บเนี่ยก็มีชื่อบอกคนนี้ They need to try to be together, especially when we are coming closer to the. อันนี้คือที่เขาบอกว่า Arbiter Mark Fly เขาบอกว่าArbiter Mark Fly ก็คือว่าทำงานปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เป็นอิสระก็เหมือนกับว่าเป็นการหลอกว่าถ้าเกิดคุณอยากเป็นอิสระคุณก็จะต้องทำงานแต่มันคือเป็นการหลอกลวงแล้วเขาก็จะแบบว่ามีพาเลทก็คือเล่นพาเลทไปเพื่อที่จะให้ทุกคนเดินเข้ามาในนี้ได้เป็นจังหวะจะได้เหมือนกับเป็นการเร่งให้แบบเดินเข้ามาเร็วๆได้ด้วยนี่ไงอันนี้คือเขาเล่นคอนเสิร์ตอยู่They have science to send the code. They have methods of how to. ก็บอกว่าอันนี้คือต้องการที่จะแบบได้เป็นเลือดเพียวเยอรมันถ้าเกิดแค่คุณเป็นคนยิวคุณก็โดนฆ่าแล้วเป็นผู้ใครเป็น24ก็โดนฆ่าก็คือว่าอันนี้พอทุกคนมาถึงสถานีรถไฟแล้วก็ทำการคัดแยกถ้าเกิดใครแข็งแรงก็จะเอาเก็บไว้ถ้าใครไม่แข็งแรงเป็นผู้หญิงหรือเป็นเด็กที่อ่อนแอก็จะเอาเข้าไปห้องเชือดทันที
แล้วก็มีวิธีการที่บอกว่าให้เข้าไปง่ายๆโดยการบอกว่าคุณมาถึงแล้วเดี๋ยวคุณรีบไปอาบน้ำนะเดี๋ยวออกมาจะมีข้าวมีอาหารให้ดูอันนี้บันไดนี่คือขึ้นกันจนสึกอย่างนี้เลยอ่ะ It stops exchange of oxygen from the left cortex to the lower, causing us 5-7 pounds. เนี่ยอันนี้ก็คือสารที่ทำให้ทุกคนตายก็คือลมควันด้วยสารกัดกรองสารในตึกนี้เนี่ยเขาก็จะมีเป็นแบบว่าโชว์ผมของผู้หญิงด้วยนะทั้งหมดประมาณ200กิโลอ่ะเพราะว่าเขาจะเอาไปทำเป็นพวกของใช้ของทหารอยู่ในตึกนี้แต่ว่าเขาไม่ให้ถ่ายข้างในอันนี้คือแว่นตาอันนี้คือพวกเครื่องใช้พวกแขนเทียมขาเทียมอันนี้ก็เป็นพวกเครื่องใช้พวกเซรามิกหรือว่าสังกะสีอันนี้ก็เป็นรองเท้าของทุกคนที่มาอยู่ที่นี่เยอะมากกองมหาศาลอันนี้ก็เป็นรองเท้าของเด็กทั้งหมดนี้รองเท้าเด็กหมดเลยเนี่ยหูในตึกนี้ก็แบบว่าสิ่งที่เขาเล่ามานี่คือแบบว่าน่าสยองขวัญนะคือแบบมีหมอเอาเด็กกลับไปทำการทดลองด้วยอย่างเช่นลูกแฝดหรืออะไรเงี้ยอยากจะรู้ว่าทำให้เกิดเด็กที่แบบเป็นเลือดเยอะมาเพียวๆได้อย่างไรอันนี้ก็เป็นชุดของนักโทษที่อยู่ในนี้มีเด็กโทษเลยเขาไม่ใช่นักโทษเนาะto be processed by system of modern machine. Elders, the elder of the camp, อันนี้คือระฆังปลุก ringing ตอน the bell, ตีสี่ครึ่ง waking the camp up. Your fellow prisoners carry your body back to the camp. Early in the morning, อันนี้ก็คือห้องส้วมเนี่ย late in the camp. อันนี้ก็คือห้องล้างหน้านะ He was like 39, and how long farmer of the name Jan Bachowski. อันนี้ก็ห้องนอนเป็นประมาณเช่นนี้ อันนี้คือก่อนที่จะเข้าไปโดนฆ่าก็คือจะต้องแก้ผ้าตรงนี้ก่อนแล้วค่อยเข้าไปในห้องประหารเมื่อกี้เราก็เข้าไปดูในตึกนี้นะข้างล่างเขาห้ามถ่ายแต่ก็คือว่าอย่างเช่นเซลล์1เซลล์เป็นที่ทำโทษอ่ะกว้างยาว1เมตรเท่านั้นแล้วก็เอาคนยัดเข้าไปแบบประมาณ5คนในห้องแบบมืดๆแล้วก็มีห้องแบบว่าห้องที่ตรงริมสุดตรงนู้นเนี่ยห้องอื่นจะมีหน้าต่างแต่ห้องนี้จะเป็นแค่ตรงนี้เท่านั้นอันนี้ก็คือที่ประหารนักโทษก็คือจับแก้ผ้าแล้วก็ที่ตรงนี้แล้วก็จะยิงเป้าตรงนี้เลยและจะเห็นว่าด้านซ้ายมือเนี่ยเขาก็ทำการปิดหน้าต่างไว้เพื่อไม่ให้คนในตึกเนี้ยได้เห็นว่าตรงเนี้ยร้านเนี้ยเกิดอะไรขึ้นอันนี้ก็จะเป็นรั้วไฟฟ้านะครับบอกจะปล่อยกระแสไฟฟ้า400โวลต์แล้วเขาก็จะมีรั้ว2ชั้นถึงจะเดินออกไปได้อ๋ออันนี้คือวิลล่าของหมอที่โหดร้ายที่แบบว่าพยายามเอาคนมาทำทดลองต่างๆคือลิฟต์ในวิลล่าอยู่ในวิลล่าตรงนั้นเลยอันนี้ก็ไว้ที่ทำโทษไว้แบบเอาไว้แขวนตัวนักโทษอันนี้ก็คือแผนผังของห้องประหารอันนี้เข้าไปในห้องการแชมเบอร์ห้องที่แบบว่าเขาต้องมาถูกประหารถูกลมควันอยู่ในนี้นี่คือห้องนั้นเลยนี่ไงอันนี้คือที่แบบว่าหย่อนไอ้สารลงมาน่ากลัวแล้วเสร็จแล้วก็เอามาเผาตรงนี้หรอ
คือตรงเนี้ย1 ล้านศพอยู่ในนี้อันนี้ก็คือเป็นห้อง chamber room ก็คือห้องลมควันอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยเข้าไปข้างในแล้วรู้สึกว่าโอ้โหถูกคือแบบในนั้นคือถูกลมควันแบบเป็นล้านคนแล้วอะจะเห็นรางรถไฟอันนี้ก็คือเป็นรางรถไฟที่วิ่งเข้าไปที่คุกเราก็เสร็จจากอัลชวิกแล้วเราก็จะมาอีกอันนึงคือเบิร์กแนวคือนั่งรถใหม่ประมาณสัก10 นาทีห่างประมาณสัก3 กิโลเมตรอะไรแค่นี้ไม่แก้คือส่วนใหญ่จะเป็นคล้ายๆพิพิธภัณฑ์ใช่ปะจะมีเรื่องเล่ามีบอร์ดมีอะไรต่างๆเป็นแบบแซมเปิลแต่อันนี้คือสถานที่จริงที่แบบว่าเขาอยู่จริงๆเลยแล้วก็เดี๋ยวจะให้เห็นว่าทางรถไฟที่แบบว่าเข้ามาที่ป้อมปราการแล้วพอใครเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะส่วนใหญ่ก็คือจะไม่รอดก็คือจะตุยประมาณเช่นนั้นนี่อันนี้ก็คือเป็นทางที่แบบว่าทางรถไฟที่เข้าไปที่คุกที่แบบว่ามีชื่อเสียงมากเนี่ยที่บอกว่าเขาก็นั่งรถไฟมาใช่ไหมพวกชาวยูก็ได้โดนพวกนาซีเนี่ยบอกกันว่าเขาเรียกอะไรพระประกันดาที่แบบว่าเอ้ยมาอยู่ที่นี่สิความเป็นอยู่ของคุณดีนะอะไรเงี้ยเราเตรียมที่อยู่ให้คุณอย่างดีทุกคนก็แบบแห่กันมาเพราะไม่คิดไงว่ามันจะเป็นแบบนี้ไงพอเข้าไปปุ๊บก็จะผ่านด่านตรงนี้เข้าไปที่ลานคัดเลือกที่แบบใครแบบแข็งแรงพอทำงานได้ก็จะอยู่ได้ส่วนใครที่อ่อนแอพ่ายแพ้คุณก็จากโลกนี้ไปสิประมาณเช่นนั้นเดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่ selection area ก็บอกว่าที่เนี่ยใหญ่กว่าที่อัลชวิกหลายเท่ามากๆเลยเนี่ยแล้วเขาก็แบบสร้างคือมีแผนที่จะสร้างต่อจริงๆตอนนั้นนะไม่ถึงตอนนั้นนะคือตรงนี้สร้างแล้วเป็นเรือนนอนสำหรับนักโทษใช่ไหมแล้วก็ก็จะสร้างเพิ่มแต่ว่ามันไม่ทันไงคือโดนจับได้ซะก่อนแล้วตอนที่เขากำลังสร้างคุกอัลชวิกคุกที่เบลคาเนลเนี่ยก็คือประชาชนที่แบบว่าอาศัยอยู่รอบๆพื้นที่บริเวณเนี้ยเขาคือหนีไปไงพอหนีไปปุ๊บเขาก็ไปเอาพวกเศษอิฐเศษอะไรจากบ้านที่ทิ้งร้างเนี่ยเอามาเพื่อสร้างเป็นคุกที่นี่แต่พอเอามาปุ๊บอิฐไม่พออีกก็เลยไปตัดไม้แถวป่าเนี่ยก็เอามาสร้างเป็นแบบเรือนนอนเป็นแบบไม้ก็มีเนี่ยสมัยก่อนเขาก็จะให้ลงรถไฟแบบนี้เลยตรงจุดนี้ก็คือตรงนี้นั่นเองตรงนี้หน้ารถไฟขบวนนี้ก็บอกว่าบางคนเนี่ยคือในตู้นี้คือบรรจุประมาณเป็นร้อยคนอ่ะแบบว่ามีหน้าต่าง2 ช่องเท่านั้นเองแล้วพอเวลาลงมาปุ๊บเนี่ยทุกคนก็จะแบบว่ามันโกลาหลไงพอโกลาหลปุ๊บก็หากันไม่เจอบางทีก็หารองเท้าไม่เจอหาสัมภาระไม่เจอบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีบางคนเขาเขียนในหนังสือนะว่าอย่างเช่นตอนที่เขาลงมาปุ๊บเนี่ยเขาก็ลงมากับสามีเขาแล้วสามีเขาบอกเนี่ยฉันเจอช็อกโกแลตเนี่ยเดี๋ยวจะเอาช็อกโกแลตจะไปให้เพื่อนเขาในตู้รถไฟก่อนอันนั้นคือเป็นประโยคสุดท้ายที่เขาได้เจอที่เขาได้ยินจากสามีเขาหลังจากนั้นก็คือไม่เจอกันอีกตลอดชีวิตเลยเพราะว่าเขาต้องเข้าแบบแยกว่าผู้ชายฝั่งนี้ผู้หญิงฝั่งนี้แล้วคือเข้าสู่การคัดเลือกว่าใครจะได้ไปอาบน้ำแล้วก็ใครจะได้ไปทำงานแล้วก็ไม่เจอกันอีกตลอดชีวิตเลยคือมองไปฝั่งนู้นแบบโอ้โหแบบไกลจนแบบลูกหูลูกตาคือแคมป์แบบใหญ่มากอันนี้ก็เป็นซากปรักหักพังของที่ลมควันเพราะว่าตอนนั้นถูกจับได้ไงก็เลยต้องรีบทำลายหลักฐานก็เลยระเบิดมาทิ้งซะแต่หลักฐานยังเหลืออยู่เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูกันว่าข้างในห้องนอนเป็นอย่างไรบ้างมันตรงนี้อันนี้ก็คือห้องที่เขาอยู่จะมีแบ่งเป็น3 ชั้น
เขาก็จะอยู่กันแบบมืดๆอย่างเงี้ยอันนี้คือของจริงจะมืดกว่านะแต่ในกล้องนี่คือเหมือนมันขยายความสว่างเพิ่มขึ้น They were using along the road towards the western direction, ladies and gentlemen, to the local railway station. Not easy place to visit, not at all. Nobody feels happier, human being, after what you saw and would come to Auschwitz. Thank you all very much, ladies and gentlemen, in the name of our guide. ข้างในห้องนอนเนี่ยเขาก็จะมีเตียงเป็นแบบเตียง3ชั้นนะแล้วเขาบอกว่าที่นอนที่ดีที่สุดก็คือนอนชั้นบนสุดเพราะว่าคือมันจะไม่มีใครนอนบนเหนือเราด้วยใช่ไหมและอย่างคือว่าเกิดข้างบนแบบว่าฉี่ล่าอะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีน้ำไหลลงมาตกใส่เราด้วยส่วนที่นอนที่แบบว่าแย่ที่สุดเลยก็คือที่นอนชั้นล่างสุดก็คือไม่มีใครอยากจะนอนกันแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าระบบนี้ก็คือเป็นระบบที่แบบไม่มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเพราะว่ามันเป็นระบบที่บังคับให้คนทุกคนต้องแบบแข่งแย่งชิงดีกันนะเผื่อแบบบางคนแบบหนาวตายอยู่ในที่นอนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะวิ่งไปแย่งรองเท้ากันเพื่อที่จะแบบว่าต้องการจะเอามาทำให้ตัวเองมีชีวิตรอดเพิ่มขึ้นไปอีกกี่วันก็ไม่รู้เราก็จบทัวร์อัลชวิกเบิร์กเคอร์เนลเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยากจะบอกว่าเรื่องจริงที่ฟังมันหดหู่ยิ่งกว่าที่เล่าให้ฟังในวิดีโอเพราะที่เล่าให้ฟังในวิดีโอนี่คือเป็นแค่แบบไม่ถึง 10% เท่านั้นทัวร์ไกด์จริงๆเขาเล่าให้แบบมีเรื่องราวเยอะมากให้ฟังคืออยากจะให้มาเที่ยวด้วยตัวเองแล้วแบบว่ามันลึกซึ้งมากอันนี้เราก็อยู่ที่หน้าประตูทางเข้าของค่ายเบิร์กเคอร์เนลซึ่งรถไฟก็จะผ่านตรงนี้ปรื๊ดตรงผ่านตัววิรุสังเข้าไปซึ่งจะเข้าไปถึงตรงนี้นี่เห็นแล้วแบบมันน่าหดหู่ใจสิ้นดีเย็นนี้เราก็มาหาอะไรกินกันที่ร้าน Polish Cuisine ร้านนี้ชื่อว่าร้านCesna Kukskaนี่ร้านนี้เลยเขาขาย Black Duck แล้วก็คือเป็ดดำนั่นเองอันนี้อย่างแรกเลยก็เสิร์ฟมาก็จะเป็นของว่างไม่ของว่างสิของกินก่อนอาหารอันนี้มันคือเนื้อหมูเองนี่ก็คือเนื้อหมูแล้วเอามาแปะบนขนมปังคล้ายๆทาแยมเป็นแยมหมูอันนี้ก็คือบรรยากาศภายในร้านก็ตกแต่งแบบสวยงามเช่นนี้อันนี้ก็จะเป็นซุปดักซุป dumpling with meat inside ก็จะเป็นมีอันนี้ด้วยมีเกี๊ยวด้วยเกี๊ยวแล้วก็มีเนื้อข้างในส่วนของมิรุซังก็จะเป็นอันนี้เลยเป็นซุปเห็ดได้กลิ่นเห็ดมากแล้วก็มีเนื้อด้วยนี่เป็นแบบประมาณเช่นนี้น่ากินอย่างยิ่งอันนี้มีชีสด้วยไหมเนี่ยโอ้ใส่ชีสในซุปด้วยเลิศมากแล้วเราก็มีอันนี้คือเป็นพอกช็อปสไตล์โพลิชแล้วก็สั่งนี่เลยอันนี้ซิกเนเจอร์ของร้านก็คือเป็นเป็ดนั่นเองอันนี้เป็นเนื้อเป็ดอกเป็ดบกเลยเนี่ยหมดเวลาสนุกแล้วสิเราก็ต้องกลับไปทำงานกันต่อเพราะว่าพรุ่งนี้คือวันจันทร์เราก็นั่งรถตอนกลางคืนออกจากที่คราคูฟตอน5:40 นาทีแล้วเดี๋ยวจะไปสว่างที่โพสนันตอน6:30สว่างปุ๊บเราก็ไปทำงานตอนเช้าต่อเลยเฟรชอย่างยิ่งโอเคคลิปหน้าบิลซันจะพาไปไหนติดตามตอนต่อไปบอกเลยว่าทริปยุโรปมาคุ้มมากไปเที่ยวหลายเมืองมากอันนี้คือการทำงานเนี่ยเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายขึ้นรถบัสก่อนละ